สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับอยู่กับผมบักโตซูโม่ครับคลิปนี้ผมพามาดูทีมงานบุญรอดครับย้ายมาขุดสระแล้วครับหลังจากไปวิ่งปากโบอยู่2 วันครับเนี่ยไม่ได้ไปถ่ายคลิปให้ดูเลยครับตอนนี้กำลังลงมาเอาชั้นล่างครับเนี่ยส่วนชั้นหน้าดินก็เปิดไปหมดแล้วครับตรงนี้เดี๋ยวมาดูเสียทูลย่ำทางก่อนครับชั้นล่างตรงนี้จะมีลูกรังผสมครับตรงนี้นี่ครับทางน่าจะแข็งโป๊กเลยครับนี่เสียน้อยก็ลงมารอแล้วครับลั่นครับคันแรกผ่านไปครับเดี๋ยวเรามาดูคันที่2ครับเสียน้อยเต็มแล้วครับนิ่มๆครับเสียน้อยทางขึ้นดินแข็งมากครับขึ้นสบายครับมาดูคันที่3ครับคันนี้ก็เป็นร็อกกี้ครับ195 แรงม้าเหมือนกันครับคันนี้งานนี้ร็อกกี้จะเยอะมากครับจะมีร็อกกี้อยู่ทั้งหมด5 คันครับเนี่ยคันนี้ก็ร็อกกี้เหมือนกันรถบริษัทบุญรอด D2 ครับมาดูคันต่อไปเลยครับบังรุยคันนี้ก็195ครับร็อกกี้เหมือนกันแล้วก็นี่ครับของเสกการอีกคันหนึ่งคันนี้ก็ร็อกกี้เหมือนกันครับประหยัดน้ำมันดีครับเครื่อง195เป็นเครื่องยอดฮิตเลยก็ว่าได้ครับ
มาดูของเสียการบ้างครับร็อกกี้เหมือนกันครับคันนี้ร็อกกี้มีอยู่5 คันครับถ้าเมื่อก่อนนี่จะมี6 คันกับของตาตุงอีกคันหนึ่งครับดำกรีนมาดูเดก้ากันบ้างครับเนี่ยของเสียเก่งบุญรอดD1ครับถอยคันนี้ก็ใช้เครื่อง195เหมือนกันครับ6HE1นี่ครับจะมีฮีโน่อยู่คันเดียวของเซตเตอร์ครับสายลูกนี้ก็จะล้วงสุดมือเลยนะครับนี่สุดบูมเลยความลึกก็ใช้ได้ครับมาดูคันสุดท้ายครับของเสียเต้ย1 เดียวในทีมงานบุญรอดครับนี่ฮีโน่เมื่อวานก็เพิ่งดอกจอกแตกไปครับไปวิ่งงานปากบ่อโหดมาครับรอบเร็วไปหน่อยครับออกตัวลำบากต้องกระชากจนดอกจอกแตกไปครับหมดไปก็เกือบ10,000ครับนี่โอเคครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามช่องบักโตซูโม่ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ